สวัสดีครับผมประชินดลครับเย้ คลิปนี้นะครับผมจะไม่แนะนำวิธีการตีคอร์ดนะครับเพลงซอมบี้นะครับของ The Cambrian นะครับเพลงนี้ก็เหมาะมือใหม่ที่กำลังเริ่มฝึกหัดเล่นกีตาร์นะครับเพราะว่าเพลงนี้มี4คอร์ดแล้วก็วนทั้งเพลงนะครับอ่ะคราวนี้นะครับเพลงนี้อยู่ในคีย์ E minor นะครับคอร์ดที่จะเล่นนะครับก็จะมีคอร์ด E minor นะฮะคอร์ด C คอร์ด G และคอร์ดสุดท้ายเป็น D on F sharp นะครับ4คอร์ดวนอ่ะเรามาเริ่มกันที่คอร์ดแรกนะครับคอร์ด E minor คอร์ด E minor จะจับแค่2นิ้วนะครับก็คือนิ้วกลางกับนิ้วนางนะครับที่สาย5ช่องที่2นะครับแล้วก็สาย4ช่องที่2จะจับอย่างนี้นะฮะที่เหลือเป็นสายเปล่าหมดเลยเล่น6สายนะครับต่อมาคอร์ด C C ก็คือสายที่5ช่องที่3แล้วก็สายที่4ช่องที่2แล้วก็สายที่1สายที่2ช่องที่1นะครับนิ้วชี้อันนี้ดีดแค่5สายนะครับไม่เราไม่ต้องเล่นสาย6นะครับดีด5สายไล่ลงมาอันนี้คือคอร์ด C นะครับต่อมาคอร์ด G คอร์ด G นะครับสาย6ช่องที่3แล้วก็สาย5ช่องที่2แล้วก็สาย2ช่องที่3แล้วก็สาย1ช่องที่3จะเป็นอย่างนี้นะครับคอร์ด G แล้วคอร์ดสุดท้ายคอร์ด D on F sharp นะครับก็คือสลับนิ้วนะครับนิ้วนางกับนิ้วก้อยเนี่ยอยู่ที่เดิมเลยก็คือสายที่2กับสายที่1ช่องที่3นะครับอันนี้เราแค่สลับนิ้วนิ้วชี้เนี่ยมาอยู่สาย6ช่องที่2แล้วก็นิ้วกลางมาอยู่สาย3ช่องที่2นะครับนี่นะครับคอร์ด D on F sharp เราได้4คอร์ดแล้วนะครับ E minorC G D on F sharp การตีคอร์ดท่อนอินโทรนะครับอันนี้ผมแกะมาตามเพลงเลยนะครับมันจะอาจจะยากนิดนึงสำหรับมือใหม่นะครับมันจะเป็นวันนี้ครับเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปช้าๆนะครับลองพูดให้ได้ตามผมก่อนนะครับถ้าพูดได้ก็จะเล่นได้นะครับลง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 ขึ้นขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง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 ขึ้นขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงช้ากว่านี้อีกนิดนึงนะครับลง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 ขึ้นขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนะฮะสังเกตไหมครับว่ามันจะมีตัวเว้นอยู่นิดนึงไอ้ตรงขึ้นลงขึ้นลงนะครับลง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 ขึ้นขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงไอ้ลงตัวสุดท้ายเนี่ยคือเปลี่ยนคอร์ดแล้วนะครับเดี๋ยวผมลองเล่นช้าๆนะครับลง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 ขึ้นขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงลงลงลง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 ขึ้นขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงจะประมาณนี้นะครับในส่วนของอินโทรต่อมานะครับจะเป็นส่วนของตีคอร์ดนะครับแต่ว่าคราวนี้ผมจะมาแนะนำในส่วนของ power chord แล้วก็รวมโน้ตเบสเข้าไปด้วยเพื่อให้ฟังง่ายขึ้นว่าเพลงนี้เป็นเพลงอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโอเคนะครับอาจจะ
ดูแล้วอาจจะเยอะๆนิดนึงนะครับตอนแรกเป็นคอร์ด E minor นะครับ power chord สำหรับคนที่เล่นเสียงแตกนะครับอันนี้ผมมาแนะนำในเล่นกีตาร์โป่งใครอยากอยู่แบบเงาๆอยากเล่นให้เพื่อนฟังอะไรอย่างนี้นะครับE minor ก็คือจับเราจะเล่นแค่3สายบนนะครับอันแรกคอร์ด E นะครับ E minor ก็จะสายปากสาย6แล้วก็สาย5ช่องที่2เล่นแค่2สายก็ได้นะครับแล้วก็ต่อมาคอร์ด C นิ้วชี้อยู่ที่สาย5นิ้วก้อยอยู่ที่สาย4นะครับสาย5ช่องที่3สาย4ช่องที่5นะครับแล้วก็เอานิ้วกลางเนี่ยมาแตะสาย6ไว้เพื่อไม่ให้สาย6มันสั่นนะครับแล้วก็ต่อมาคอร์ด G นะครับเล่นเหมือนเดิมเลยแต่ว่ายกขึ้นมาข้างบนนะครับก็คือสาย6ช่องที่3แล้วก็สาย5ช่องที่5นะครับแล้วก็คอร์ดสุดท้ายเป็น D on F sharp นะครับนิ้วก้อยอยู่ที่เดิมนะครับอยู่ที่สาย5ช่องที่5แล้วก็นิ้วชี้ขยับออกมานะครับเป็นสาย6ช่องที่2นะครับขยับแค่นิ้วเดียวจากตรงนี้เป็นตรงนี้นะครับอันนี้คือคอร์ด D on F sharp โอเคเดี๋ยวผมลองเล่นแบบง่ายๆดูก่อนนะครับอาจจะดีดลงอย่างเดียวก่อนก็ได้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8อันนี้คือแพทเทิร์นหลักนะครับต่อมาผมจะแนะนำแบบรวมเบสเข้าไปด้วยเพื่อให้ฟังชัดเจนขึ้นว่าเป็นเพลงอะไรนะครับอันนี้มันเป็นลายของมือเบสนะครับแต่ว่าเราเอามารวมด้วยนะครับก็จะเป็นอันนี้ผมจะพยายามพูดให้ง่ายที่สุดนะครับจังหวัดที่7กับที่8นะครับจะมีการเพิ่มโน้ตเข้ามานะครับก็คือตอนแรกนะครับเล่นดีดเพราะว่าคอร์ดไป6จังหวะ1 2 3 4 5 6พอมาจังหวะที่7เล่นสาย6ช่องที่3นะครับแล้วก็สายเปล่าสาย6เหมือนเดิมนะครับจะเป็น1 2 3 4 5 6 7 8นะครับก็คือ7 8ก็คือสายเปล่าสาย6แล้วก็มาจังหวะ1ใหม่ก็คือเล่นคอร์ด C นะครับเป็นเพราะว่าคอร์ดนะฮะตรงนี้1 2 3 4 5 6แล้วก็7 8ก็คือเลื่อนมาที่ช่องที่5นะครับจับเหมือนเดิมเลยอันนี้เพราะว่าคอร์ดดีนะครับแล้วก็ก็ส่งเป็น G ตรงนี้นะครับเล่น6จังหวะเหมือนเดิม1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็มาคอร์ด G นะครับขึ้นมานะครับเหมือนเดิมอันนี้ขึ้นมานะครับอันนี้เป็นรูทนิ้วชี้สาย6แล้วแล้วก็นิ้วก้อยสาย5นะครับเล่น6จังหวะเหมือนเดิม1 2 3 4 5 6อันนี้มาต่อมาเลื่อนนะครับเป็น power chord chord A นะครับก็คือเลื่อนมา2ช่องจากนิ้วชี้อยู่ช่องสาย6ช่องที่3ก็เป็นช่องที่5แล้วก็กลับไป power chord G เหมือนเดิมครับแล้วก็คอร์ดสุดท้าย D on F sharp ตรงนี้นะครับก็คือกลางนิ้วออกแล้วก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็มา1 2 3 4ตรงนี้จะมีการเพิ่มโน้ตนิดนึงจะตรงนี้จะเริ่มในจังหวะที่6 7 8นะครับ6 7 8 1นะครับจังหวะที่6ก็คือช่องที่3อันนี้เล่นสาย6อย่างเดียวนะครับ3 2 3แล้วก็มาลงจังหวะ1ก็คือคอร์ด E นะครับดูช้าๆตรงคอร์ดเมื่อกี้นะครับD on F sharp นะครับคอร์ดที่4แล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 11 2 3 4 5 6 7 8 1โอเคคราวนี้ดูใหม่นะครับอาจจะงงนิดนึงโอเค3คอร์ดแรกเล่นเหมือนกันนะครับ3คอร์ดแรกเนี่ยเริ่มเพิ่มโน้ตตรงจังหวะที่7แต่ว่าคอร์ดที่4นะครับคอร์ดสุดท้ายเนี่ยจะเริ่มเพิ่มโน้ตตรงจังหวะที่6นะครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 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 1อีกทีนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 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 1อ่ะโอเคนะครับอ่ะคราวนี้ยังไม่จบนะครับท่อนอินโทรอันนี้คือเล่นคอร์ดต่อมาจะมีโน้ตโซโล่นิดนึงนะครับอ่ะสั้นๆ นะครับอันนี้ก็เป็นเรียกว่าท่อนหลักของเพลงเหมือนกันโซโล่ตรงนี้อันนี้เล่นสาย1นะครับช่องที่7 8 5 7 3 5 2 3 2แล้วก็มาเปลี่ยนมาสาย2ครับ3 3 0โอเคก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าน่าจะเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่สนใจอยากเล่นเพลงนี้แล้วกันนะครับพบใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับเย้